บทที่ 6 บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากเรื่องที่ 5 เรือในทะเลตอนนี้ท่านอาจจะอยู่ในธุรกิจมาแล้ว 1-2 สัปดาห์ 1 เดือนหรือจะนานแค่ไหนก็ตามแต่ท่านมาถึงจุดที่ท่านจริงจังและตัดสินใจที่จะสร้างธุรกิจให้เติบโตก่อนหน้านี้ท่านได้อุปถัมภ์คนเข้ามาแล้วจำนวนหนึ่งเมื่อท่านใช้บทฝึกสอนนี้สอนแบบกลุ่มมันจะสนุกมากกว่าการสอนแบบตัวต่อตัวเกือบทุกคนคงเคยได้ยินวลีที่ว่าเมื่อเรือของฉันเข้ามาหากเปรียบเป็นสำนวนไทยน่าจะเป็นวลีที่ว่าเมื่อราชรถมาเกยวลีนี้ยังเตือนให้ผู้เขียนนึกถึงคนที่มองโลกในแง่ร้ายซึ่งมันจะเชื่อว่ามันยากที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับพวกเขาจะพูดเสียดสีขึ้นมาว่าฉันจะไปนอนรอรับราชรถของฉันเองแน่ขอให้ฉันมีโชคจริงๆเถอะในการตลาดหลายชั้นท่านสามารถเจอเรือของท่านเข้ามาได้จริงๆถ้าท่านเรียนรู้และประยุกต์ใช้บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากในหนังสือเล่มนี้ท่านจะอยู่ที่นั่นเมื่อเรือลำนั้นเข้ามาบางครั้งผู้เขียนก็ถามพวกเขาว่าเขามีญาติที่กำลังจะตายและจะทิ้งมรดกมหาศาลไว้ให้พวกเขาบ้างไหมในความเป็นจริงแล้วโอกาสแบบนี้เกิดขึ้นได้ยากมากๆคนส่วนใหญ่มีโอกาสน้อยมากที่เรือแบบนี้จะเข้ามาหาพวกเขาแต่ในการตลาดหลายชั้นพวกเขาสามารถมีเรือเข้ามาเทียบท่าได้จริงๆเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้เขียนตื่นเต้นเกี่ยวกับ MLM ก็คือเมื่อผู้เขียนออกไปพูดกับผู้คนผู้เขียนสามารถให้ความหวังที่ว่าพวกเขาจะไม่ต้องใช้เวลาอีก 30-40 ปีข้างหน้าทำงานให้กับบริษัทหนึ่งเพื่อสะสมเงินไว้ใช้หลังเกษียณท่านเคยสังเกตบ้างไหมว่าคนที่ทำงานมา 30-40 ปีแล้วออกมาดูโลกด้วยเงินสะสมหลังเกษียณพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างกับความพยายามมีชีวิตด้วยเงินจำนวนครึ่งหนึ่งของรายได้การตลาดหลายชั้นให้โอกาสนั้นได้จริงๆโอกาสที่จะเห็นความฝันของพวกเขาเป็นความจริงพวกเขาไม่จำเป็นต้องรอหรือทำงาน 30-40 ปีเพื่อพบกับความฝันเหล่านั้นคนโดยมากกลัวที่จะเริ่มต้นและพยายามสร้างธุรกิจของตัวเอง MLM ให้โอกาสนั้นแก่พวกเขาโดยไม่รบกวนงานปัจจุบันที่พวกเขาใช้เลี้ยงชีพให้พวกเขาได้เข้ามามีส่วนร่วมได้ลองทำธุรกิจและได้เป็นนักธุรกิจสิ่งที่ผู้เขียนจะแสดงให้ท่านเห็นในตอนนี้ก็คือท่านจะสามารถมีเรือของท่านเข้ามาเทียบท่าได้อย่างไรสิ่งนี้จะเป็นตัวกำหนดการไปถึงจุดสูงสุดขององค์กรการตลาดหลายชั้นใดๆก็ตามที่ท่านเข้าร่วมอยู่เมื่อเรือของท่านมาถึงท่านจะต้องไปดูว่าเรือลำนั้นบรรทุกอะไรมาบ้างเพื่อจะนำไปต่อยอดผู้เขียนจะวาดเรือ3 ลำในทะเลขณะแสดงเรื่องเปรียบเลยนี้ให้วาดภาพฝั่งที่มุมล่างซ้ายของกรอบฝั่งจะเป็นที่ที่ท่านกำลังรอเรือของท่านเข้ามาให้เขียนทองคำที่เรือลำแรกลำที่2เขียนเงินและลำที่3เขียน MT ว่างเปล่าเรือ1 ลำหมายถึงคน1 คนที่อยู่ในองค์กรของท่านทั้งที่ท่านอุปถัมภ์โดยตรงและไม่ใช่เขาอาจจะอยู่ที่ชั้นลึกใดๆก็ได้ตามสายงานการอุปถัมภ์การที่ท่านเข้าไปดูว่าเรือลำนั้นบรรทุกอะไรมาบ้างเพื่อจะนำไปต่อยอดจะทำให้ท่านรู้ว่าเรือลำไหนล่ะที่ท่านต้องเข้าไปทำงานด้วยและช่วยพวกเขาขึ้นฝั่งเรือทองเท่านั้นที่ท่านต้องการแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ดูเหมือนต้องการทำงานกับเรือที่ว่างเปล่าเหตุผลก็คือคนส่วนใหญ่ไม่เคยได้เข้าร่วมมีประสบการณ์กับเรือทองมาก่อนเรือทองคือคนที่ถูกอุปถัมภ์เข้ามาในธุรกิจถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้รับทิศทางและการช่วยเหลือรวมทั้งยังต้องทำงานโดยลำพังพวกเขาก็ยังสามารถบริหารงานได้เองพวกเขาแค่ออกไปทำและก็ทำได้จริงๆบางทีพวกเขาอาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ากุญแจสู่ความสำเร็จในการสร้างธุรกิจนี้คือการสร้างทางลึกไม่ใช่สร้างทางกว้างเรือว่างเปล่าคือคนที่อยู่ใน MLM มาหลายเดือน
แต่ทุกๆครั้งที่ท่านพบเจอเขาท่านยังคงต้องพยายามทำให้เขาเชื่อว่ามันเป็นไปได้พวกเขามักจะมีทัศนคติในทางลบและถอดใจได้ง่ายคนส่วนใหญ่จะยังคงทำงานกับเรือว่างเปล่าจนกระทั่งพวกเขาได้เห็นบทฝึกสอนนี้เมื่อพวกเขาเข้าใจพวกเขาจะเริ่มทำงานกับเรือทองเมื่อท่านอุปถัมภ์คนเข้ามาในธุรกิจพวกเขามักจะเข้ามาในฐานะเรือเงินวิธีที่ท่านทำงานกับพวกเขาจะเป็นตัวกำหนดว่าพวกเขาจะเปลี่ยนไปเป็นทองหรือจะถอยกลับไปเป็นว่างเปล่าเมื่อครั้งที่เราพูดกันถึง5คนจริงจังในบทฝึกสอนแรกๆผู้เขียนกำลังหมายถึง5เรือทองยิ่งเรือเงินที่ท่านมีเปลี่ยนไปเป็นทองมากขึ้นการอุปถัมภ์เพื่อหา5คนจริงจังก็จะลดน้อยลงสิ่งต่อไปนี้จะช่วยให้ท่านระบุได้ว่าคนไหนคือเรือทองหรือคนจริงจัง 1. พวกเขาอยากเรียนรู้เพิ่มขึ้นพวกเขาจะโทรหาท่านพร้อมกับคำถามมากมายที่พวกเขาต้องการคำตอบ 2. พวกเขาจะขอความช่วยเหลือพวกเขามีคนที่พวกเขาต้องการให้ท่านเข้าไปพบเพื่ออุปถัมภ์หรือฝึกสอน 3. พวกเขาตื่นเต้นกับธุรกิจนี้พวกเขาเข้าใจมากพอในทางปฏิบัติและรู้ว่ามันเป็นไปได้และมันทำให้พวกเขาตื่นเต้น 4. พวกเขาให้คำมั่นสัญญาพวกเขาจะซื้อและใช้สินค้าและใช้เวลาว่างเรียนรู้สินค้าและโอกาสทางธุรกิจ 5. พวกเขามีเป้าหมายช่วยขับเคลื่อนคนคนหนึ่งให้ได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆมันไม่จำเป็นเลยที่ท่านจะต้องเขียนเป้าหมายออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าท่านจะทำตราบเท่าที่ท่านมีสิ่งมุ่งหมายชัดเจนอยู่ในใจและมันยังคงเป็นเชื้อเพลิงที่ให้พลังขับเคลื่อนท่านสู่ความสำเร็จ 6. พวกเขามีบัญชีรายชื่อบนกระดาษเหตุผลที่ต้องเขียนลงบนกระดาษก็เพราะว่าท่านสามารถจะเพิ่มเติมรายชื่อเมื่อไหร่ก็ได้เพื่อที่ท่านจะไม่ลืมชื่อนั้นในภายหลังท่านอาจจะกำลังขับรถอยู่ในพื้นที่แห่งหนึ่งซึ่งท่านไม่ได้ไปที่นั่นมาสักระยะหนึ่งแล้วท่านอาจจะจำได้ว่ามีใครบ้างที่อยู่หรืออาจจะเคยอยู่แถวนั้นและเพราะว่าท่านมีบัญชีรายชื่อติดตัวท่านอยู่เสมอใช่ไหมท่านก็สามารถจะเพิ่มเติมชื่อของท่านเข้าไปได้ทันทีไม่กี่วันให้หลังเมื่อท่านกำลังคิดว่าจะโทรหาใครดีท่านก็สามารถหยิบบัญชีรายชื่อของท่านออกมาไล่ดูนั่นไงชื่อของเขาอยู่บนกระดาษถ้าท่านไม่เขียนมันลงไปในตอนนั้นท่านอาจจะนึกไม่ออกอีกเลยก็ได้ 7. พวกเขาไม่เคยหมดสนุกกับการทำงานพวกเขารอคอยท่านไปพบทำธุรกิจหรือกระทั่งเฮฮาสังสรรค์ด้วยกัน 8. พวกเขามองโลกในทางบวกเราทุกคนชอบอยู่ใกล้ๆกับคนที่คิดในทางบวกมันช่วยให้เราเป็นบวกไปด้วยท่านอาจจะเพิ่มเติมรายการลงไปอีกก็ได้เพื่อใช้ในการระบุเรือทองของท่านความแตกต่างพื้นฐานประการเดียวระหว่างเรือเงินและเรือทองคือเรือเงินจะไม่อยู่ในธุรกิจนานมากพอที่จะเข้าใจถึงจุดที่จะจริงจังเกี่ยวกับมันผู้เขียนต้องการให้ท่านจำ3คำสำคัญต่อไปนี้ถ้าท่านเข้าใจ3คำนี้ท่านก็จะเข้าใจสิ่งที่ทำให้ MLM เป็นไปได้3คำนั้นก็คือ 1. เปิดเผย 2. มีส่วนร่วม 3. ไต่ระดับสิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำก็คือเปิดเผยให้คนได้รู้ถึงธุรกิจที่ท่านกำลังทำอยู่เมื่อท่านได้เปิดเผยไปแล้วให้พวกเขาได้มีส่วนร่วมเมื่อใดที่พวกเขาได้มีส่วนร่วมแล้วพวกเขาจะคิดถึงตัวพวกเขาเองว่าพวกเขาจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนในธุรกิจนี้และพวกเขาก็จะไต่ระดับอย่างต่อเนื่องเปิดเผยให้พวกเขาได้รู้จักการตลาดหลายชั้นด้วยการอธิบายถึงวิธีหลายๆวิธีที่ใช้ในการเคลื่อนสินค้าขายปลีกขายตรง MLM และแสดงให้พวกเขาได้เห็น2 คูณ 2 เป็น 4ในบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากเรื่องที่
บทที่ 2 ให้พวกเขามีส่วนร่วมพาพวกเขาไปแคลิฟอร์เนียโดยใช้บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากเรื่องที่ 3 ในบทที่ 4 การไต่ระดับจะเป็นไปเองอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อใดที่พวกเขาได้เข้าใจและใช้ประโยชน์จากบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากทั้งหมดบทฝึกสอนเหล่านี้จะยังปรับสายตาพวกเขาไว้ที่จุดสูงสุดอีกด้วยมันสำคัญมากเมื่อท่านโทรหาหรือไปพบคนของท่านและพวกเขาตระหนักว่าท่านโทรไปหาเพราะต้องการจะช่วยเขาไม่ใช่ต้องการจะไปเร่งเขาย้อนกลับไปดูเรือ MT ว่างเปล่าเมื่อท่านโทรไปหาเขาเพราะว่าท่านต้องการจะช่วยท่านจะรู้สึกได้ว่าพวกเขาไม่ได้ตื่นเต้นเลยสักนิดที่ท่านโทรไปหาสิ่งนี้เป็นตัวชี้ชัดที่ดีว่าพวกเขารู้สึกว่าท่านกำลังเร่งเขาและทำให้พวกเขารำคาญใจเมื่อท่านโทรหาเรือว่างเปล่าพวกเขาคิดว่าท่านกำลังกดดันมาดูอีกด้านหนึ่งเมื่อท่านโทรไปหาเรือทองพวกเขาเข้าใจว่าที่ท่านโทรไปเพราะต้องการจะช่วยซึ่งท่านจะรู้ได้จากน้ำเสียงในบทสนทนาเรือว่างเปล่าไม่มีเป้าหมายพวกเขาไม่มีรายชื่อและแน่นอนพวกเขาไม่จริงจังนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้แล้วพวกเขามักจะมีทัศนคติในทางลบและเป็นกลุ่มคนที่ท่านต้องคอยพิสูจน์สิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาขอให้ท่านตระหนักไว้ว่าเมื่อใดที่เรือว่างเปล่าเหล่านั้นจมลงมันจะจมลงเพียงลำพังหรือถ้าท่านทำงานกับเรือว่างเปล่าแทนที่จะเป็นเรือทองมันก็จะลากท่านจมไปกับมันด้วยนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้เขียนจึงพยายามสอนคนของผู้เขียนให้อยู่ห่างๆจากเรือว่างเปล่าและทำงานกับเรือทองหรือเรือเงินเพื่อเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นเรือทองใช้เวลาส่วนใหญ่ของท่านทำงานกับเรือทองและช่วยพัฒนาองค์กรของเรือทองเหล่านั้นในทางลึกเรือว่างเปล่าที่ยังไม่จมและเรือเงินที่ยังไม่เปลี่ยนเป็นทองสักทีจะเห็นท่านเคลื่อนไปข้างหน้าโดยไม่มีพวกเขาและพวกเขาอาจจะเรียกหาท่านเองถ้าทัศนคติของคนเกี่ยวกับธุรกิจนี้กำลังดิ่งลงการพยายามฉุดมันขึ้นมาเป็นเรื่องที่ยิ่งกว่าเป็นไปไม่ได้ท่านจะต้องปล่อยให้มันดิ่งลงไปจนเกือบสุดหลังจากนั้นแล้วเมื่อพวกเขาพร้อมพวกเขาก็จะเรียกหาท่านและต้องการร่วมงานกับท่านเดินไปกับท่านและเติบโตขึ้นท่านจะสามารถดึงพวกเขาขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าท่านพยายามที่จะดึงพวกเขาในขณะที่พวกเขากำลังดิ่งลงเช่นท่านกำลังทำงานกับเรือว่างเปล่าณตอนนั้นเป็นไปได้อย่างมากที่พวกเขาจะลากท่านจมไปกับพวกเขาด้วยมันเป็นสิ่งสนุกสนานเมื่อท่านพูดคุยกับผู้จำหน่ายของท่านและท่านสามารถถามว่าพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างกับเรือที่มีทองกันเท่าไหร่แล้วมีเงินกันเท่าไหร่แล้วและอื่นๆประเด็นที่สำคัญของบทนี้อย่าได้โทรไปหาผู้จำหน่ายใหม่ๆและถามพวกเขาว่าสัปดาห์ที่แล้วคุณขายได้เท่าไหร่เด็ดขาดถ้าท่านทำเช่นนั้นก็เท่ากับท่านได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้เพียรพยายามสอนพวกเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านบอกพวกเขาไปแล้วว่าเขาไม่จำเป็นต้องออกไปขายพวกเขาแค่แบ่งปันกับเพื่อนๆอุปถัมภ์และสร้างองค์กรถ้าท่านถามพวกเขาว่าพวกเขาขายอะไรไปบ้างแล้วปฏิกิริยาแรกที่พวกเขาจะคิดถึงก็คือท่านสนใจแต่เพียงว่าท่านกำลังได้เงินจากพวกเขาเท่าไหร่และพวกเขาก็คงคิดถูกแล้วด้วยเงินจะเข้ามาหาท่านเองโดยอัตโนมัติถ้าท่านช่วยคนของท่านให้ประสบความสำเร็จก่อนซิกซิล่าได้พูดไว้ว่าคุณสามารถจะมีสิ่งใดๆก็ได้ในโลกนี้ง่ายๆถ้าเพียงแต่คุณช่วยคนอื่นๆจำนวนมากพอให้ได้รับในสิ่งที่พวกเขาต้องการเมื่อท่านต้องการจะคุยกับใครสักคนในองค์กรของท่านที่ท่านอุปถัมภ์โดยตรงเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นไปได้ให้ท่านโทรไปหาผู้จำหน่ายระดับล่างก่อนพูดคุยกันสักเล็กน้อยเพื่อหาว่ามีใครคนไหนบ้างที่ท่านจะไปพบและพูดคุยเพื่อช่วยพวกเขาหลังจากนั้นท่านก็โทรหาผู้จำหน่ายชั้นแรกที่ท่านต้องการจะพูดคุยด้วยและสิ่งแรกที่ท่านจะบอกเขาก็คือท่านจะไปพูดคุยกับผู้จำหน่ายคนหนึ่งของท่านเขากำลังตื่นเต้นและจากนั้นท่านก็ไปพบผู้จำหน่ายคนนั้นพร้อมกับพาผู้จำหน่ายชั้นแรกของท่านไปด้วย
ขอให้ท่านแสดงให้คนของท่านเห็นว่าเมื่อท่านโทรไปท่านกำลังโทรไปเพื่อจะช่วยพวกเขาไม่ใช่ตรวจสอบพวกเขาการตรวจสอบมันเป็นงานของผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทขายตรงไม่ใช่ของท่านเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจขายตรงเราอยู่ในการตลาดหลายชั้นและก่อนหน้านี้ท่านก็ได้รู้ถึงความแตกต่างแล้วสรุปบทฝึกสอนนี้ผู้เขียนจะขอระบุว่าท่านหรือท่านผู้อ่านไม่ใช่เรือว่างเปล่าเพราะถ้าท่านเป็นเรือว่างเปล่าจริงท่านคงจะไม่กำลังอ่านหนังสือเล่มนี้ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านเป็นเรือว่างเปล่าก่อนหน้าที่จะได้อ่านหนังสือเล่มนี้ถึงตอนนี้ท่านอาจจะเป็นเรือทองหรืออย่างน้อยก็เรือเงินซึ่งกำลังอยู่บนเส้นทางที่จะกลายไปเป็นเรือทองขอให้พยายามต่อไป